ค่คนคนนี้จะไม่ไปไหนก็พอจะไม่ต้องหาความหมายแค่หาว่าสิ่งไหนที่เธอต้องการและบอกกับฉันคำเดียวแค่คำเดียวสิ่งนั้นจะมาสู่เธอในไม่นานและหากยังสงสัยว่าทำไมเหตุใดที่ตัวฉันทำคำว่ารักคำเดียวที่สั่งให้ฉันทำทุกอย่างเป็นร้อยพันเพื่อให้เธอสุขในหัวใจไม่มีวันไหนจะเบื่อแต่คิดที่จะหยุดทำหากคำว่ารักนั้นยังคงสั่งให้ฉันทุ่มเทต่อไปความสุขของฉันคือการที่เธอยิ้มได้ไม่เคยจะเหนื่อยและไม่เคยจะเหนื่อยตราบใดที่ในหัวใจยังสั่งให้รักเธอไม่มีคำว่ามากมายและไม่มีคำว่าเกินไปหากทำเพื่อเธอให้เก็บดอกไม้ดอกนั้นหรือขึ้นไปเก็บดาวถ้าเธอต้องการแค่บอกกับฉันคำเดียวแค่คำเดียวสิ่งนั้นจะมาสู่เธอในไม่นานและหาก